าเบรก6 ขวดใช่ไหมครับโคตรได้น้ำกินได้เขาเอาแล้วกระเพรา ครั จ้า บเราต่าง พี่เบย์เหลือตั้งน้ำมัน เฮ้ยต้องตั้งเยอะเลยเดี๋ยวนี้เนาะตั้งฮอตนี้ เอาน้ำมันใหม่ไป น้ำมันเก่าก็ได้พี่เว ตั้งน้ำมันเก่ามันจะดำปะ เหรออ๋อจะดับเหรอจ๊ะ มันจะด อ๋อจะดำจ้าเซาเบรก เพราะนี่มันเป็นน้ำมันอันนี้มันก็เลยช้า เสียดายเนาะ ไม่ปกติถ้าเป็นน้ำมันสดๆมันจะ ำไม่นี่น้ำมัน ๆอ๋อ น้ำมันทอด มันเป็นน้ำมันทอดหมูไงมันน้ำมันอันนั้นออกมาก ลิ่นยังหอมหมูอยู่เลย เพราะว่าเราปรุงหมูไง ใช่ พวกเครื่องปรุงมามันทำให้น้ำมันไหล อ๋อ ตะนองช่างคนนั้นเขาช่างอะไร จะพุ่งอยู่เลยทีเดียว ตะนองวีโก้อะช่างคนนั้นเขาช่างอะไรคนที่ขับวีโก้ช่างคนนั้นช่างไฟเหรอ ยังไงไอ้บนไอ้นี่บนไม่เสร็จสักทีดูมันจ่องไปจ่องมาก ไงป้าต้องไปทำราดหน้าขาย ตั้งทำเองที่เกียจ โอ้จะสุกแล้ว ขาดไหนขาดเล็กใช่ไหมโอเคมา ลืมแปะไปป้าใหญ่เลยจ้ะป้าจ๋าจ่ายตังค์ก่อน6 ขวดใช่ไหมครับ เอาแค่นั้นพอจ่ายแค่ของนี้เดี๋ยวป้าจ่ายมันน้ำมันหลังๆมันจะเริ่มแบบมีแป้งแล้วป้าเนาะ ใช่ถูกไปแล้วคือไงบอกแม่ใช้เครื่องปั่นไปแล้วไม่ต้องตามน้ำเลย ตามจำหลังขวดมันนะรอเล่น ตามน้ำแล้วมันมาพี่เบย์มาเอาดาบน่ารักระวังไข่จะสุกนะคะคุณพ่อดัก เอาลูก เด็ก ตอนเด็กเริ่มมือสั่นเสียงสั่น เหมือนคนอยาก เอานี่พริกไปอีกแล้วครับสีแดงสีแดงครับ ใส่ไม่ยั้งเลยครับผม เอาไปครับแดงก็ไว้แล้วครับมายัด ต้องแอลกอฮอล์นะครับงานนี้โอ้สนุกอะไรเยอะมากตายแน่ครับคุณหน่อยนะอันนี้เผ็ดแน่อ่ะอันนี้คือเดือดอ่ะ อันนั้นแห้งอันนี้ต้องทำน้ำหน่อยๆเนาะ จ้า เลือดหนึ่งก็เปลี่ยน อย่าบอกว่ายักษ์สักนะ โอ้ถ้าวันนี้กินไม่หมดเอากลับบ้านเลยนะป้านะมาแล้วป้าสายหัวใจเบิกบาน เอาใส่มาเหรอไหนอ่ะ เสียงมันร้อง
อนเมื่อกี้ใช่เหรอฟ้าใสใส่ขึ้นมาเยอะนะใจจ้ะนั่นแหละกระจายดีไปทางนู้นดีมันจะมาทำหาเลยตรงเนี้ย รอดีเสียงเขาบอก ใจเย็นนะคะคุณยามไม่รู้ เด้